นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่อง Boy in Love นะครับผม EP ที่แล้วสนุกมากวันนี้ EP ที่2นะครับผมคือมันแบบแค่ EP แรกเขาก็ดูจะรักกันแล้วอะ EP 2มันต้องแบบว่ากัดกินหัวใจมันต้องแบบหวานหยาดเยิ้มมันต้องน่ารักแน่ๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูก่อนจะบอกเลยอาทิตย์ที่ผ่านมาไปตามดูนะครับผมโชกุนกับแอสตันแล้วผมซึ่งในเรื่องนี้คือแบบเธอเขาน่ารักอยู่แล้วพอไปตามดูชีวิตจริงน่ารักกว่าโอ้โดนตกไปโดยไม่รู้ตัวตอนนี้อาจจะหาทางออกไม่เจอกำลังเครียดอยู่นะครับว่าจะยังไงดีนะกับโชกุนกับแอสตันนะครับผมทีนี้โชกุนแอสตันนะครับในเรื่องเนี่ยเขาจะคือคิมนะครับผมกับตัวของม่อนเนาะก็จะเป็นคิมม่อนเนาะส่วนตัวลุคนะครับผมกับน้องมิกเนี่ยในเรื่องนะเขาจะชื่อว่าตัวของเชนกับตัวของกิจนะครับผมก็เดี๋ยวลองมาดูกัน EP 2นะเรื่องราวจะน่ารักขนาดไหนแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะครับทาง GMTV ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับกับ Boys in Love ครับผมเปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรักครับไปเลยกูว่ามาจากที่มึงพูดกับกูนั่นแหละพอดีเราบังเอิญเจอหนังสือที่ม่อนอยากอ่านพอดีอ่ะบังเอิญเหรอวะโอ้ยเดี๋ยวเราเรียนเข้าเป็นการตอบแทนดีไหมได้ดิมันเป็นแบบ ทำไมเขา โพ เรียน ซ้ายที่วิ่งหาโพขวา และ และเป็นโพขวาที่วิ่งหาโพซ้าย เจอกันพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เจอกัน โพขวาที่วิ่งเอาตัวเข้าใส่โพซ้ายอะไรอย่างเงี้ยน้องม่อนอะโอ้โหเป็นเด็กขยันมาก จะไปเรียนเมืองนอกให้ได้ตีสี่ตีห้าอ่านวิชาวิทยาศาสตร์โอ้โหสุดๆภาษาอังกฤษตีห้าถึง6 โมงอีกคนนึงยังหลับอยู่เลยจ้ะน้องลุกเนี่ยไม่ใช่น้องลุกน้องทีแกะคนอ่านทั่วไป6 โมงถึง 6 โมงครึ่งอีกคนนึงเพิ่งตื่นจ้ะ7 โมง6 โมงครึ่งถึง6 โมงถึง7 โมงเป็นแนวข้อสอบ7 โมงตั้งเวลาตอบเป็นอะไรจ๊ะไงแฮป
หิวแล้วเหรอ เอาเสร็จมุกจะอาบน้ำไปเรียนหนังสือ ฮัลโหลมึงโทษทีแบบกูตื่นสาย เชนฝากจ่ายค่าไฟก่อนนะ เดี๋ยวสิ้นเดือนคืน thank you เชนสัญญาณเชนพี่บุชี มีคนเขาบอกว่าเขามองเป็นลุกมิกไม่ได้จริงๆเขาต้องเป็นมิกลุก ตื่นยัง อ่ะเขาไลน์ไปหาน้องกิจนะฮะ ทุกคนมาดูกันว่าจะเป็นกิจเชนหรือเชนกิจ นาฬิกาปลุกดังขนาดนี้ยังจะนอนอยู่อีก กิบตื่นลูก นัดกับเชนไว้ไม่ใช่เหรอตอนเช้าอะแล้วมันจะไปทันไหมเนี่ย นี่เขาบอกนัดกับเชนแล้วตื่นเลยอะจะเป็นวันแรกที่ใส่ไพรเวทหรอ ว่ะอยากจะสนุกบ้างละงานชีวิตเราจะแบบว่าอยู่แต่ในกรอบไม่ได้ อ่ะ เสร็จละ น่ารักหมดเลยน่ารักเธอแอบมองเขาแล้วยิ้มมันใช่หรอ เพื่อนเราเขินนะหยุดมองเราเลยยิ้มก่อนได้ไหม จ่ายค่าเน็ตด้วยนะ เดี๋ยวสิ้นเดือนคืนทีเดียว โอ้ยฉันเหนื่อยมากกับบ้านนี้ แต่เข้าใจปัญหาในบ้าน นี่มึงเลี้ยงแมวด้วยเหรอ ไม่ได้เลี้ยง น้องกูแม่งไปรับมาจากห้องข้างๆที่เขาย้ายออก เอามาแล้วก็เป็นภาระกูเนี่ย ก็น่ารักดีนี่ฉลาดด้วย โคตรอยู่เป็นอะเรียกทีไรนี่มาตลอดเลยนะ แล้วรู้ปะมันรู้เวลาตื่นกูด้วยนะ พอกูตื่นปุ๊บ ก็มาอ้อนกูปั๊บ แต่ก็ไม่ได้เลี้ยงนะ กูเลี้ยงไม่ได้ กูกำลังหาเจ้าของใหม่ให้มันอยู่ หรือถ้าจะรับไป เล่นอะไรมาเนี่ย ตัวเลอะหมดเลย ไปไหน โดนแมวตกแล้วล่ะฉัน มี ว่า คนรับน้องไปหรือยังคะ มีแล้วครับ ขอโทษครับ ตัวสะอาดอย่างเนี้ย หาคนมาเลี้ยงแต่ปฏิเสธทุกคนที่จะมารับ แต่สงสัยมันไม่ค่อยน่ารักอ่ะ กูโพสต์ไปหลายวันละยังไม่มีใครทักมาเลย เหรอ งั้นทำไมกูเลี้ยงไหม กูอยากเลี้ยงอ่ะ คนอย่างมึงเนี่ยนะจะไปเลี้ยงอะไรรอด กูไม่มีวันปล่อยให้แมวกูไปอยู่กับมึงหรอก เออ ขำอะไรอ่ะ เปล่าอะแล้วนี่ยังไงเนี่ย กูถูกกี่ข้อ 3 ข้อจาก 10 yes สถิติใหม่ว่ะ ได้ยังไม่ถึงครึ่งเลยเนี่ยนะมึงจะดีใจทำไม เอ้าอย่างน้อยมันก็มีพัฒนาการป่าวะ ปกติกูได้สักข้อที่ไหน คนติวดีก็งี้แหละ นี่ มาดูข้อที่มึงทำผิด มึงต้องเริ่มจากย้ายข้างก่อนแล้วมึงค่อยทำ กูบอกมึงแล้วใช่ไหม ยาย ทุก ข้า ค ไป รั้ง นั่ มึ ง ง ติ ต้อ ด งเริ่ม กัน ทำจากเครื่องหมายอะไรก่อน ยายข้าไปนั่งติดกัน อันนี้หารกันได้เท่าไหร่ 16 หารเสร็จแล้วต้องทำเครื่องหมายอะไร ปูนเหรอ ถูก อันนี้คูณกันได้เท่าไหร่ ไม่รู้อ่ะ คูณ1เนี่ยนะมึงไม่รู้ ไม่รู้อ่ะ ไหนอะอะไรคูณอะไรนะ เนี่ยตะกี้หารกันได้16คูณกับ1 ได้ 5 แกล้งละ 5
สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ครูไม่ยกเลิกนโยบายนี้และอยากจะทำให้มันสำเร็จก็คือ ครูเห็นว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการแต่งกาย แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ก๊อปปี้ครูมาเลยจ้ะ ครูอยากให้โอกาสนักเรียนได้ค้นพบตัวเอง Copy ครูนัทมาเลยจ้ะ จะให้นักเรียนได้แสดงออกตัวตนของตัวเอง และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ครูอยากให้นักเรียนทุกคนมีความสุข หาชมรมอยู่ มอนอ้าวคิม ดูชมรมอยู่เหรอ ที่นี่ชมรมเยอะดีนะ บางอันก็แปลกๆ อันเนี้ยมันคืออะไรเหรอ อันนี้นะ มันก็เป็นพวกให้เด็กได้พักผ่อนเก็บคะแนนกับฟรีๆ แต่เราไปลงทะเบียนไม่ทันหรอก เพราะว่าเต็มตั้งแต่วินาทีแรกอะเห็นว่ามันว่าต้องยัดเงินใต้โต๊ะครูด้วยนะ หรอ มีอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอ ก็โรงเรียนน่ะนะ แล้วคิมคิดว่าจะเข้าชมรมไหนเหรอ อ๋อแต่ว่าจะเข้าชมรมเล่าเรื่อง เล่าหมายถึงชมรมวรรณกรรมอ่ะ ใช่ชมรมวรรณกรรม เหมือนกันเลย ตอนแรก แจ็คพอต นึกว่าจะไม่มีเพื่อนซะแล้ว ถูกด้วย งั้นเดี๋ยวเจอกันครับชมรมนะคิม ครับ เจอกันครับ บาย น้องคิมมันไม่เอาอะไรแล้วตอนเนี้ยเหมือนโชกุนเลย โอ้น่ารักอ่ะ เอาละค่ะนักเรียน ตอนนี้ก็ถึงคาบชมรมแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่นักเรียนจะต้องสมัครเข้าชมรมที่นักเรียนสนใจ ซึ่งแต่ละชมรมก็รับจำนวนจำกัดนะคะ ขอให้นักเรียนรีบไปสมัคร ถ้าหากไปช้าและไม่ทัน นักเรียนจะต้องหาชมรมใหม่ค่ะ เราก็แอบมองเขาอยู่ เชน นะ เชนเตะบอลเปล่าไม่อ่ะ กูเตะไม่เป็นตอนนี้มึงไม่รีบไปเข้าชมรมเหรอ รีบทำไมวะ ยังเหลือเวลาอีกตั้งเยอะ แล้วนี่มึงจะเข้าชมรมอะไรเนี่ย คณิตอะดิ รู้ดีนะมึงอ่ะ ก็คนอย่างมึงจะไปเดายากอะไรวะ แพทเทิร์นสุด ตื่นตีสี่ จริงๆ กูก็อยากเข้าชมรมอื่นเหมือนกันไหนๆปีนี้ก็ปีสุดท้ายแล้ว แต่กูยังคิดไม่ออกเลย ว่าจะเข้าชมรมอะไร งั้นมึงก็ลองไป explore ดูดิ ไป เดี๋ยวกูพาไปหาชมรมไม่ใช่เอง เฮ้ยไปไหน มาตามมาก่อน explore จับมือไปทุกที่เลยปะ งั้นเป็นอันเนี้ยนี่ไป คอร์สฝึกน่าสนใจนะ อะไรของมึงเนี่ยเล่นคำไม่ง่ายดิวะ มีแต่คำหยาบ อันนี้ไปเนี่ยอันนี้ปะ นี่เรามีตลกเดียว อ๋อ นี่เลย ดีแล้วล่ะเชน เด็กเรียนเก่งอย่างเธอก็ต้องออกกำลังกายเพื่อดูแลสุขภาพบ้าง ผมว่ายน้ำไม่เป็นนะครับเลยอยากลองเรียนพอดี แล้วนอกจากกางเกงว่ายน้ำเนี่ยผมต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรมาอีกไหมครับ ไม่ต้องหรอก เพราะยังไงเราก็มาเดินลงสระอยู่แล้วล่ะ อะไรนะ สระของโรงเรียนอะมีไว้สำหรับนักกีฬาตัวจริงซ้อมเท่านั้น ส่วนพวกเธอเดี๋ยวว่ายบนบกก็พอ บนบกเหรอครับ ใช่ อ่ะกลุ่มนั้นอ่ะ เหยียดแขนขึ้น เหยียดแขนขึ้น เหยียดแขนขึ้นนั่นดูแปลกประหลาดอยู่คนเดียวอีกแล้วพุทธพุทธพุทธ
นี่ อันนี้ไปนี่ไงงั้น อ๋อ นี่ โรงเรียนชายล้วนมีแบบว่าคลาสชมรมแต่งหน้าด้วยวะชบ ผมอยากอยู่ชมรมนี้ เพราะว่าผมอยากพัฒนาทักษะการคิดเชิงกลยุทธ์ เพื่อจะได้นำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันครับ จริงจังมาก คือกูว่า หมักล้อมเหรอ เสียงการรำร้อ ส น รุปก็คือ ปิดแตก แม่งมีแต่ชมรมงี่เง่ามึงใจเย็นดิวะไอ้เชน ยังเหลือชมรมที่เด็กตั้งเยอะ เดี๋ยวก็เจอชมรมที่ใช่เองอะพอเหอะแค่นี้กูก็รู้สึกโง่ลงไปเยอะพอแล้ว กูกลับไปชมรมคณิตเหมือนเดิมดีกว่า กูมึงเครียดไปไว้ยเชน กูไม่ได้เครียด มึงชิวๆได้บ้างปะวะ ที่มันชมรมนะเว้ย มันก็แค่เป็นคาบที่ปล่อยให้เด็กมาทำกิจกรรมร่วมกันอะมึงจะไปจริงจังเลยนักหนาวะขำๆมึงดิ กูไม่ได้อยากขำ ถ้ากูต้องเสียเวลากับอะไรสักอย่างหนึ่งอะกูต้องเห็นเป้าหมายดิ ว่ากูทำไปแล้วมันได้ประโยชน์อะไร กูจะไปเสียเวลากับอะไรไร้สาระเพื่อ มึงต้องจริงจังทุกเรื่องเลยเหรอวะมึงโอเคที่มึงเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอ กูไม่คุยกับคนอย่างมึงหรอก คนอย่างมึงแม่งจะไปเข้าใจอะไร เฮ้ย แล้วคนอย่างกูนี่มันทำไมวะ มึงรวย มีพ่อแม่คอยซัพพอร์ตมึง จะใช้ชีวิตไร้ประโยชน์แค่ไหน มึงก็ยังมีพ่อแม่คอยโอบมึงอยู่ดี กูไม่ได้เป็นแบบมึงนะ แล้วไม่ได้อยากจะเป็นด้วย โอเค นี่มึงโกรธกูเหรอ มึงถามกูว่าพูดกับมึงตรงๆ แล้วมาโกรธกูเฉย มึงกลับไปชมรมคณิตมึงเถอะ กูว่าจะไปชมรมกลุ่มกัน นี่มึงมีชมรมแล้วเหรอ่ะ ชมรมอะไรวะ สุขกายสบายชีวี ใช้เงินใต้ เอ โต๊ะ อ กูไม่แปลกใจเลย ครูก็นึกว่าเธอจะหนีไปชมรมอื่นซะแล้ว ครูล้อเล่น ครูรู้ว่าเธอไปไหนไม่รอดหรอก เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ครูรู้ว่าเธออะไปไหนไม่ได้หรอก เธออะเหมาะกับชมรมนี้ที่สุดแล้ว อันนี้คือโจทย์สอบกลางภาคของเด็กมหาลัยครั้งล่าสุดนะ ครูลองขอเพื่อนที่เป็นอาจารย์สอนมหาลัยไหมพวกเธอลองฝึกดูอะลองทำดูนะ เขาก็พูดออกไปแบบแรงไป เอาล่ะ รู้สึกแย่กับ วันนี้วันแรก กูอยากให้นักเรียนทุกคนเนี่ย แชร์หนังสือที่ตัวเองชอบมาคนละเล่ม เริ่มจากม่อนก่อนเลยแล้วกัน ผมชอบหลายเล่มมากเลยครับ ผมเลือกไม่ถูก ยกขึ้นมาเล่มหนึ่งที่แวบเข้ามาในหัวตอนนี้ คุ ก็ ณ ได้ นะ งั้ สอนภาษาอังกฤษ คงเป็นแฮมเล็ตของวิลเลียมเชกสเปียร์ครับ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแย่งบัลลังก์ในเครือญาติชนชั้นสูง มีการแต่งแย่ง ชิงไหวชิงพริบ พอผมอ่านเรื่องนี้แล้วทำให้ผมตามไปอ่านเรื่อง The Merchant of Venice King Lear 12 Night จนผมเป็นแฟนของเชคสเปียร์ไปเลยครับ เคยอ่านแต่โรมิโอกับจูเลียตอะ จริงดิ เราเคยอ่านเหมือนกัน แล้วเธออ่านมิสเตอร์ไนท์ดีมยัง ยังเลยครับ ผมหาไม่ได้ งั้นเดี๋ยวครูให้ยืม เล่มเนี้ยเธอไม่ควรพลาด นี่เราอยู่ที่ไหน คนอื่นต่อเลยดีกว่า ที่หนึ่งในใจก็ To Kill the Mockingbird ครับ The Catcher in Line ครับ ใช่ตอบเป็นเล่มคมยาก ขอตอบเป็นนักเขียนแล้วกันนะครับ ไม่มีนักเขียนคนไหนบนโลก ที่จะเขียนโศกนาฏกรรม เพื่อสร้างความสง่างามของมนุษย์ ได้เท่ากับอัลเบร์กามูแล้วครับ มาเทลมาซิมกอร์กี้ครับ แปลโดยจิตรภูมิศักดิ์นิสิตอักษรจุฬาที่โดนโยนบกครับ สงครามและสันติภาพ ผมยังอ่านไม่จบ แต่ผมชอบ ไม่มีใครอ่านไซไฟกันเลยเหรอ เอาจริงๆ ผมเลือกไม่ถูกระหว่างทำแมชชีนของ H.G. Wells กับดูนของแฟรงค์เฮอร์เบิร์ตแต่ตอนเนี้ยดูนเริ่มแมสละเพราะฉะนั้นผมขอเป็นทำแมชชีนแล้วกัน ไซไฟที่ดีที่สุดก็ต้องฟาวเดชั่นปะ ไม่จริงนะ ถ้าผลงานของไอแซค อาซิมอฟเราชอบ End of Eternity เอาละตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาแลกเปลี่ยน
คิมล่ะ เธอคนสุดท้ายแล้วนายลองบอกหนังสือที่ชอบที่สุดมาเล่มมึงสิ ชอบม่อนครับ แต่บอกว่าโดเรมอนไปก่อน ชอบม่อนแหละแต่บอกว่าโดเรมอนไปก่อน โดเรมอนครับ ไหนคิมลองบอกเพื่อนๆสิว่าทำไมเธอถึงชอบโดเรมอน เพราะมันสนุกครับ ตอนที่ผมชอบที่สุด เป็นตอนที่โดเรมอนกลับโลกอนาคตไปแล้ว แต่โนบิตะกินน้ำยาโกหก แล้วพูดออกมาว่าโดเรมอนจะไม่กลับมา แต่สุดท้ายคำนั้นก็เป็นคำโกหก โดเรมอนกลับมาหาโนบิตะอีกครั้ง ตอนนี้มันสอนให้ผมรู้ว่า ถึงบางอย่างมันอาจดูเป็นไปได้ยากแค่ไหน มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะเกิดขึ้นไม่ได้ครับ รู้ใช่ปะที่มันเป็นแบบนั้นอ่ะแค่เพราะสำนักพิมพ์บังคับให้นักเขียนเขียนต่อเฉยๆทั้งที่มันจบไปแล้ว ตอนที่ดีที่สุดคือตอนที่โดบิตะกับเพื่อนๆไปตะลุยยุคหิน ความพิเศษไม่นับดิวะ เราชอบดูตอนเวทมนต์ เอาเว้ย สนุกดีนะ เอาเว้ย เคยดูปะตอนของไดโนเสาร์ของโดบิตะเฮ้ยเคยดูอันนี้ชอบ มึงไม่เคยอ่านโดเรมอนเหรอ เดี๋ยวเราต้องไปอ่านโดเรมอนบ้างละ ความคิดของคุณม่อนใช่ไหม โอ้ยต้องคิดว่าเขาผิดหวังในตัวเราแน่เลยอ่ะ นี่มึงไม่ต้องเรียนไปลงชื่อเข้าชมรมหรอวะ ไม่อะยังไงโค้ดละกันที่ให้กูอยู่ละแล้วมึงอะ กูต้องกรุ๊ปไลน์เช็คคนที่จะเข้าชมรมเดียวกับกูละ มีแค่ 8 คนเอง ชมรมรับตั้ง 50 เหลือที่อีกเยอะ ชมรมอะไรวะ ภาพยนตร์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม เชี่ยโคตรเดียว น้องพ่อเขาบอกเหมือนจัมโม่ใช่ไหมตุ๊กตาของ ไอ้เปอร์ มึงว่าเพื่อนเรากำลังมีความรักเปล่าวะ จูเนียร์กับมา นี่ต้องถามอยู่อีกแล้ววะ มันตามจีบเขาถึงขนาดนี้แล้ว กูไม่ได้หมายถึงไอ้คิมเว้ย กูหมายถึงไอ้เชน ไอเชนมีความรักเหรอ เออ ก็ช่วงนี้มันเอาแต่อยู่กับไอ้กิจห้องกากอะ มันไปติวให้เขาเฉย โหยเหี้ยนี่มึงมองไม่ออกจริงๆเหรอวะ เออ บางทีกูเบื่อจะคุยกับมึงเนี่ย มันไปติวกันทั้งเช้าทั้งเที่ยง เย็นก็ไปติวกันที่บ้านอีก มึงเคยเห็นไอ้เชนใช้เวลากับใครขนาดนี้ปะล่ะ เฮ้ย นี่มึงยังฟังกูอยู่ปะเนี่ย ๆ ก็มึงบอกมึงเบื่อจะคุยกับกูไม่ใช่เหรอ ตอนแรกกูคิดว่าเดี๋ยวมึงหรือคิมก็คงจะมีแฟน แต่อย่างน้อยกูก็เหลือไอเชนที่ยังโสดเป็นเพื่อน นี่ถ้าเกิดไอเชนไม่มีแฟนขึ้นมาจริงๆ กูก็ถูกทิ้งคนเดียวดิ มีกูอยู่ไง เออ กูไม่ทิ้งมึงหรอก กูเชื่อมึงก็โง่ดิ เย็นเฮีย ร้อนมั้ง วันนี้สนุกดีเนาะ เดี๋ยวเรากลับกันนะคิมกลัวเรียนพิเศษไม่ทัน ไว้เจอกันนะ อุ๊ยวันนี้ยูเอ็นชาเชื่อฉันเสิร์ชฉันช็อกเขาช็อกเรื่องโดเรมอนอยู่เขาต้องไปหาข้อมูลก่อนเขาเผื่อเธอไม่รู้เรื่องเป็นว่าเขาตอนกลางวันแล้วต้องมาจุดสอนเขาอยู่ตอนเย็นโธ่เขาคงเนี่ยดูลูกเขาดิบ้านเขามีตั้ง4 คนพี่น้องไงเขาคงไม่อยากเป็นลูกคนรวยที่ไม่เก่งหรอกจะไปว่าเขาเป็นแบบ
วันนี้กูไม่มีอารมณ์ติวอะ หรือว่าใช้เงินไปวันๆบ้านรวย มึงโกรธเรื่องเมื่อกลางวันเหรอ นี่กูมีสิทธิ์โกรธมึงด้วยเหรอ ทำไมมึงถามกันวะ ความโกรธมันก็คือหนึ่งในอารมณ์พื้นฐานของมนุษย์ ที่จะช่วยให้คนเราปลอดภัย คนพูดดูไม่มีอารมณ์เลย โอเค กูพูดจาไม่ดีกับมึง ถ้ามึงจะโกรธกูก็ได้แหละ แล้วไง มึงรู้ว่ากูโกรธ แล้วมึงจะง้อกูปะล่ะ อ้าว แล้วสิ่งที่กูกำลังทำอยู่มันเรียกว่าอะไรวะ โอเค โอเค งั้นกูต้องทำไง มึงถึงจะเห็นว่ากูง้อ มึงลองเต้นนี้ให้กูดูหน่อยดิ ไม่เอา แล้วมึงก็กลับไปได้เลย เชื่อมึงอยากไร้สาระได้ป่าวว่ากิจ อ๋อ นี่คือการง้อกูเป็นเรื่องไร้สาระไปแล้วใช่ปะ งั้นมึง ว่ะ ช่วยอธิบายกูหน่อยนะ ทะเลาะ ว่าไอ้ ผู้หญิง การ มาก เต้นท่าเชียเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับการง้อ เชื่อมึงเลิกวิชาการสัก5 นาทีได้ปะวะ สรุปมึงจะเต้นไม่เต้น มึงนี่แม่ง สองคนมันต่างกันมากอะ ไม่ง้อถึงห้องแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาเต้นให้ดูเหรอ นี่มึงยังไม่กลับอีกเหรอ ว่าเป็นร้านคลิปให้ดูว่า ห้ามขำ กูพยายามที่สุดแล้ว ได้แค่นี้แหละ น่ารักนะ แต่ดูไรอารมณ์ ทีนี้จะหายโกรธกูได้ยัง ยังอะกูยังไม่เห็นกับตากูเลย ไหนมึงลองเต้นให้กูดูอีกทีหน่อยดิ มึงจะเกินไปแล้วนะ กูล้อเล่น กูล้อเล่น ดีกันนะ ดีกัน โตคนเราเขาไม่มาเกี่ยวก้อยเลยปะ เร็ว ดีกันนะดียังสัญญานะสัญญายัง จาก3เป็น4ละ เฮ้ย yes กูทำได้เพิ่มอีกแล้วอ่ะ เพิ่มขึ้นแค่ข้อเดียวเนี่ยนะ ดีใจเวอร์ไปปะ เอ้า ก็คนเก่งอย่างมึงจะไปเข้าใจอะไรวะ ปกติกูทำไม่ได้สักข้อ นี่กูทำได้บ้าง4 ข้อ มึงเป็นกูมึงจะไม่ดีใจเลยไง ประโยชน์ใครกันเลย คนสบายอย่างเธอจะเข้าใจอะไร คนเก่งอย่างเธอจะเข้าใจอะไร กิจ กูขอโทษมึงจริงๆนะ ที่กูพูดจาไม่ดีใส่มึงอะมึงจะขอโทษกูทำไม ก็ดีกันแล้วไม่ใช่เหรอ แต่กูยังไม่ได้พูดความจริงออกไปไง คือตอนนั้นกูหงุดหงิดตัวเองอะกูไม่ชอบหรอกที่ชีวิตกูต้องจริงจังตลอดเวลา มันเหมือนกูติดอยู่กับอะไรสักอย่าง แต่กูไม่รู้ว่าจะหลุดออกจากมันยังไง กูก็เลยพานใส่มึง พอลึกๆ กูอิจฉามึง อิจฉากู
ทำไมคนเก่งๆแบบมึงจะต้องมาอิจฉากูด้วยวะ คงเพราะมึงมีความสุขกับอะไรง่ายๆมั้ง ซึ่งแม่งเป็นสิ่งที่กูทำไม่ได้ มันเหมือนทุกครั้ง พอกูเริ่มสนุก มันจะมีเสียงกระซิบที่ข้างหูกูว่า นี่ไม่ใช่สิ่งที่เหมาะสำหรับมึง กลับไปเครียดกับโจทย์เลขเหมือนเดิมเถอะ แล้วสุดท้าย กูก็พาตัวเองกลับมาอยู่ที่จุดเดิม นั่งทำโจทย์เลขไปวันๆ โจทย์ไหนเริ่มง่าย ก็เปลี่ยนไปทำโจทย์ใหม่ที่ยากกว่า แล้วกูก็เริ่มไม่รู้ตัวแล้วว่า กูทำไปทำไมงั้นมึงก็ไม่ต้องไปสนใจเสียงพวกนั้นดิวะ มึงก็ตะโกนออกไปเลย ว่าอย่ามายุ่งกับกู ปล่อยให้กูได้ไปทำอะไรสนุกๆบ้าง มันสายไปแล้วล่ะ ตอนนี้กูกลับมาอยู่ชมรมคณิตเหมือนเดิมแล้ว ก็คงต้องอยู่ไปอีกปีว่ะ ซึ่งแม่งคือปีสุดท้ายแล้ว ก็ไม่เห็นเกี่ยวเลยว่าวะ มึงรู้ใช่ไหมว่า นอกโรงเรียนยังมีอะไรสนุกๆให้เราทำอีกตั้งเยอะแยะ มา ไปกูดีกว่า ไปเร็ว ไปไหน มาเถอะ ไปเร็ว ไปเร็ว นี่มึงพากูมาทำอะไรเนี่ย มาสนุกไง ไปเลยมาเลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับดูครับ อ้าวไงเกต สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมพาเพื่อนที่โรงเรียนมาจอยด้วยคนหนึ่งนะพี่ โอเคได้ จัดไป เดี๋ยวพวกกูลองทำข้างในนะ ได้ครับ กูรู้จักกับพี่ๆเขาในเกมอะทุกคนนิสัยดีหมด ไม่มีใครแปลกๆมึงไม่ต้องกลัว มาเดี๋ยวกูใส่เสื้อให้ทำไมมันต้องใส่อะไรอย่างนี้ด้วยวะ มันจะมีไฟทำไมวะเนี่ย เออนะแต่มึงก็รู้เอง เฮ้ย อืม ปืนเลยเหรอวะ เออ ไม่เจ็บหรอก เท่เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้นั่งเฮ้ย เฮ้ย พูดเดียวกัน ใช่เชน เขาให้ยิงทีมตรงข้าม มึงยิงทีมตัวเองทำไมเนี่ย ตรงข้ามเหรอ ตรงข้ามเหรอพี่เชนอย่าไปไหน โอ้ยนอนเป็นผักเขาไม่สนใจ มึงมาทำอะไรห้องกูเนี่ย ลุกได้แล้วเกกะ กูลุกไม่ขึ้น กูไม่มีแรง กูกำลังเฮิร์ตอยู่ เขาแค่จะรีบไปเรียนพิเศษ มึงจะนอยเพื่อ ไอ้ปืนนั้นผ้ากู ขอยืมหน่อย มึงต้องยืมก่อนใช้เปล่าวะ ประเด็นคือม่อนเขารู้แล้วเว้ยว่ากูอ่ะปลอมเปลือกม่อนเขาอ่านเชคสเปียร์ส่วนกูอ่านโดเรมอนเขาคงรู้แล้วแหละว่ากูอ่ะไม่คู่ควรกับเขาอ่ะ
เดี๋ยวความรักมันทำให้คนโง่ลงจริงๆวะ มึงจะพูดแบบนั้นก็ไม่ได้เว้ย เพื่อนเราไม่โง่อยู่แล้ว อุ้ยมอนโทรมา ไอคิมโทรศัพท์มึงอะ กูไม่คุยกับใครทั้งนั้นอะ แต่มอนโทรมานะ ฮัลโหลมอน คิม เราอ่านโดเรมอนถึงตอนน้ำยาโกหกแล้วนะ มันดีจริงๆด้วยอ่ะ ไม่ดิ โอ้โหอ่าน เป็น ทุก เพราะเรา เล่ ได้ ม ฟังคิมวิเคราะห์มาก่อนแล้วแหละ ถ้าเราอ่านเองคงไม่คิดลึกซึ้งอะไรมากหรอก เดี๋ยวก่อนนะ นี่มอนไม่ได้โกรธเราอยู่เหรอ ฮะ โกรธทำไมอ่ะ ก็ที่ชมรมอะมอนไม่คุยกับเราเลยอะ จะบ้าเหรอ โอเค ความจริงคือ เราไม่เคยอ่านโดเรมอนอ่ะ อะไรนะ อย่ารอนะ ตอนแรกเรานึกว่ามันเป็นแค่การ์ตูนเก่าๆ ที่ดังในยุคพ่อแม่อะเราเลยไม่ได้สนใจ จนวันนี้เราเห็นเพื่อนทุกคนเคยอ่านกันหมดแล้วอะเราก็เลยรู้สึกว่า เราไม่โคตรแปลกปะวะที่ไม่เคยอ่านมาก่อน แปลกดิ มันดังมากเลยนะ แล้วก็มีอนิเมะด้วย มอนไม่เคยดูทีวีตอนเด็กเลยเหรอ อุ้ยอุ้ยเผลอว่า ขอโทษ คนเราก็อาจจะชอบมันคนละอย่างก็ได้ไง เนาะ เราอายอะเราคิดว่าถ้าอยู่ต่อเราจะคุยกับคิดไม่รู้เรื่อง เราก็เลยรีบออกมาหาซื้ออ่านไง งั้นแสดงว่า มอนก็ไม่ได้โกรธเราใช่ไหม ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคิดว่าเราโกรธอะ นั่นดิเนาะ เรานี่ฟุ้งซ่านเนาะ ยังไงก็ขอบคุณนะ ที่แนะนำการ์ตูนดีๆให้ คือถ้าชีวิตนี้ไม่ได้อ่าน คือถือว่าโคตรพลาดเลยนะเนี่ย ยังไงเดี๋ยวเราจะรีบอ่านให้จบ แล้วมาคุยด้วยนะ ครับ ฉันบอกแล้วว่าคดีพลิก ดูทรงแล้วต้องรีบไปอ่านแน่นอนจริงๆด้วย คู่นี้ไม่มีอุปสรรคใดๆดราม่าไม่มีหรอก สนุกนะมึงอะอ่ะ เติมพลังหน่อยไหม เอามาจากไหนก่อน เปิดมึงวิ่งยิงซะขนาดนั้น ขอบคุณนะ ช่วยดึงให้หน่อย ตาหน้ามึงก็อย่ายิงทีมตัวเองอะกูขอโทษ เอาเถอะกูเห็นมึงสนุกว่าดีใจละไหนบอกไม่ชอบยิงปืนเหรอ ไม่ชอบกูอะอะไรวะเนี่ย Round 3. มีคนจีบกันครับ มีคนจีบกัน ยิงไม่ให้ตายเลย เฮ้ย น่ารักอ่ะเพื่อนเขาจะรักกันเร็วเกินไปเปล่าความรักวัยรุ่นมันก็ต้องร้อนแรงอะเนาะแต่ตอนดูเจลบอลไม่แบบนี้เนาะวัยรุ่นเหมือนกัน เจลบอลแล้วก็กักกันไปกักกันมา
น อะไร เรื่องตอนกลางวันน่ะ คือจริงๆแล้วกูไม่ได้โกรธมึงเลยนะเว้ย กูแค่โกรธตัวเองมากกว่า ที่เป็นได้แค่คนไร้ประโยชน์ในสายตามึงอะกูอยากให้มึงเห็นว่ากูดีกว่านั้น เพราะอะไรหรอ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ฉันอยากดีในสายตาเธออะฉันไม่อยากเป็นคนที่ดูแบบอิเล็กเคขาในสายตาเธออะตาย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 ไม่ใช่ อย่าเพึ่งเดี๋ยวยิงตายก่อนเลย ยิงตายก่อนเลยเฮ้ยอีพีสองเลยเหรอเฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอจบแบบนี้เลยเหรอตายเธอกะเอาสาวไว้ตายกันทั้งบ้านทั้งเมือง มาในทันเวลาพอดีเห็นกับรู้ใจ ทิ้งท้ายด้วยคู่นี้หน่อย ตรงเวลาพอดี ขอคู่นี้หน่อย ยังไม่กลับอีกเหรอครับ ยังครับ ว่าจะเตรียมการสอบพวกนี้สักหน่อยอ่ะ เอาหูฟังเสียบให้เหรอใช่ไหมต้องถ้าเสียบต้องหวานแน่นอนโมเมนต์โมเมนต์หูฟังครับ ใช้ซะนะ จะได้ไม่เสียงดังรบกวนคนอื่น สัปดาห์หน้าผมกับเพื่อนๆจะไปทัศนศึกษากับโรงเรียน ให้คิมวางแผนจะสารภาพรักกับม่อน คิมชอบมอนนะครับ ด้วยตุ๊กตานั่นนะ ส่วนผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นระหว่างผมกับกิจกันแน่ ติดตามกันนะครับ ตายตายตายความรักมันเบ่งบานเร็วเหลือเกิน เรื่องนี้ไม่ต้องอะไรมากเลย ไม่ต้องวิเคราะห์วิแคะเลย EP จริงๆเราวิเคราะห์ไปแล้ว EP 1ย้อนกลับไปดูกันได้นะครับว่าวิเคราะห์อะไรไว้แต่ EP นี้มันคือขอฟินแล้วกันเธอมันไม่ต้องวิเคราะห์อะไรอะตัวละครแผ่วเป็นคู่ EP นี้คู่รองมาน้อยแล้วกันนะคู่คุณครู2คนก็ไม่มีอะไรมาแค่เป็นโมเมนต์ใส่หูฟังคู่อีกคนนึงเขาก็แค่บ่นเพื่อนๆเขาว่าเพื่อนๆเขาเนี่ยเหมือนจะไม่มีแฟนกันหมดแล้วแน่ๆเลยดูไม่ออกหรออะไรอย่างงี้นะก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเรามาที่คู่หลักของเรา2คู่ดีกว่าคู่ที่1คือคิมกับม่อนนะครับผมโชกุนกับแอสตันคู่นี้ฉันชอบมากฉันบ้าฉันโดนน้องตกตอนที่เป็นน้องดูคลิปของน้องเวลาเขาไลฟ์กันคือต้องบอกก่อนว่าน้องโชกุนกับแอสตันเนี่ยแอสตันมีความเป็นน้องป่านที่เคยเล่นกับโชกุนนะครับผมในเขียนหลังด้วยยางลบนะครับผมนั่นก็คือเขาเคยเล่นด้วยกันมาแล้วป่านอ่ะจะมีลุคบุคลิกแบบนั้นน่ะแล้วแอชตันน่ะก็จะมีความคล้ายๆกันอยู่นะครับผมซึ่ง2คนมีความละไมคล้ายอยู่เรียกว่าฝาแฝดได้เลยเป็นแฝดชายแฝดหญิงซึ่งพอมาอยู่ในเรื่องนี้มันเหมือนกับได้เลยโมเมนต์มันก็ฟีลลิ่งได้มากแล้วพอมาอยู่ในเรื่องนี้คือคิมกับม่อนเธอเรื่องนี้ไม่ต้องมีดราม่า
ใส่สดใส่มุกลุมจีบแล้วดูดิความแบบเขาเนี่ยนะโพซ้ายที่จะวิ่งหาโพขวาโพซ้ายคือรุกนะโพขวาคือรับโพซ้ายวิ่งหาโพขวาแต่โพขวาวิ่งใส่จ้ะโพขวางงอุ๊ยทำไมอยู่ดีเขาพูดโดราเอมอนฉันไม่เคยอ่านมาก่อนฉันก็ทำหน้าตึงหน้าเครียดอีกคนหนึ่งคิดว่าโกรธไม่ใช่ไปหาหนังสือมาอ่านจ้ะแล้วค่อยกลับมาคุยโธ่นี่มันแบบประเด็นของ EP นี้มันคืออะไรไหมมันคือการที่เราไม่อยากให้ตัวเองเป็นความรู้สึกที่ไม่อยากเป็นคนที่เขาไม่สนใจไม่อยากเป็นคนที่เขามองว่าเราไม่อยู่ในสายตาเขาเราอยากอยู่ในสายตาเขาแบบมีค่าแบบมีคุณค่าเธอเข้าใจปะคิมกับม่อนก็เช่นเดียวกันฮะคิมพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้รู้สึกว่าม่อนน่ะเห็นเขาในสายตาลงชมรมเดียวกันลงวรรณกรรมเดียวกันบลาบลาบลาอย่างนี้ถูกไหมฮะแต่ไม่คิดเหมือนกันว่าโหม่อนจะอ่านหนังสือนิยายเยอะขนาดนี้วรรณกรรมเยอะขนาดนี้เขารู้สึกว่าตัวเองด้อยไปเลยโง่ไปเลยพอพูดโดเรมอนยิ่งตัวของม่อนทำนิ่งๆใส่อีกยิ่งรู้สึกว่าหุยเขาต้องคิดว่าฉันแบบไม่เหมาะเขาแน่เลยฉันต้องโง่แน่เลยฉันไม่ได้รู้นี่นั่นเปล่าไม่ใช่อีกคนนึงก็รู้สึกว่าตายแล้วถ้าเราไม่รู้จักโดเรมอนแต่คนอื่นในกลุ่มรู้จักกันหมดเลยเราจะอยู่ตรงไหนในสายตาของคิมถูกปะก็เลยไปหาโดเรมอนมาอ่านเธอมันใช่ก็เลยกลายเป็นว่าทำให้ตัวเองเข้าไปอยู่ในสายตาของเขานะครับก็เลยกลายเป็นโทรมาบอกอ่านไปหมดแล้วนะถึงตอนที่เธอบอกละทำไมเธอถึงคิดว่าฉันโกรธเธอล่ะแบบก็เห็นเธอแบบตึงใส่ไม่อย่าเข้าใจแบบนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วฉันชอบเธอเขาให้ท่าตั้งแต่วันแรกที่ไปหาหนังสือแล้วเธอเข้าใจเปล่าม่อนน่ะก็เลยถือว่าคู่นี้ก็แบบมีความฟิลจะเป็นอินเลิฟได้ใน EP หน้าเห็นจะบอกรักกันผ่านตุ๊กตาด้วยเดี๋ยวรอดูนะครับผมโอเคมาอีกคู่หนึ่งนะครับผมคู่รักของเราเชนกับจิต EP นี้พูดถึงความระเบียบเรียบร้อยของเชนความตรงต่อเวลาความแบบสตริกเรื่องเวลาความแบบต้องทุกอย่างแบบเป๊ะตื่นตี 4ทำนั่นทำนี่ตารางเป๊ะมาเป็นคนที่เขาเรียกว่าไม่หลุดออกจากกรอบเลยนะครับผมมีการสร้างกรอบให้ตัวเองไว้เรียบร้อยแล้วก็อย่าให้ใครมาทำให้ตัวเองรู้สึกว่าฉันเอาเวลาไปใช้กับสิ่งที่มีประโยชน์เพราะว่าฉันรู้สึกว่าฉันต้องเอาเวลาอยู่กับสิ่งที่มีประโยชน์เท่านั้นเวลาทำอะไรที่มันเป็นเรื่องเล่นๆเนี่ยมันจะมีเสียงเข้ามาในหูว่าเธอกลับมาทำในสิ่งที่มีประโยชน์เพราะอะไรต้องบอกพื้นฐานชีวิตก่อนเนาะพื้นฐานชีวิตคือพ่อแม่แตกแยกกันพี่น้องแต่ละคนก็ดูแบบไม่ได้เหมือนโยนภาระมาให้เขาอาจจะมองอย่างนั้นเลยนะว่าโยนภาระให้เขาเพราะเขารู้สึกว่าฉันต้องมาจ่ายค่าไฟก่อนต้องหาเงินมาจ่ายค่านู่นค่านี่ก่อนที่บ้านอย่างเงี้ยพี่น้องทุกคนดูแบบไม่เห็นอะไรเอาอะไรเลยผักมาให้ฉันแมวก็เอามาแต่ฉันก็จะเป็นคนเลี้ยงแต่จริงๆตัวเองก็เอ็นดูน้องแมวเนาะก็เลยไม่กล้าปล่อยไปแม้จะเป็นคนขอรับเลี้ยงก็ไม่กล้าปล่อยนั่นแหละด้วยความใจดีของเขาไม่มีพาร์ทน่ารักของตัวละครอย่างตัวเชนอยู่เชนเนี่ยมีความน่ารักอยู่แต่เขาไม่สามารถจะโชว์ความน่ารักออกมาได้เขาโชว์ด้านที่เขาแข็งแกร่งด้านที่เขาต้องเป็นผู้นำด้านที่เขาต้องเป็นคนที่ตั้งใจเป็นเด็กเนิร์ดดี้ที่ต้องเรียนหนังสือเก่งๆเพื่อจะไปเรียนเมืองนอกทำตามความฝันให้ได้มันไปโชว์ให้คนอื่นเห็นในโหมดนั้นทั้งที่ตัวเองตอนเล่นกับแมวโคตรน่ารักเลยแต่แบบไม่กล้าโชว์เพราะว่ารู้สึกว่าการที่เขาไม่จริงจังกับชีวิตเขาจะทำให้เขาไม่สำเร็จแล้วพอวันหนึ่งเขามาเจอคนตรงข้ามอย่างกิจที่โคตรจะตรงข้ามกับเขาเป็นคนที่ไม่ได้จริงจังอะไรเท่าไหร่เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาชอบสนุกมากกว่าการสนุกมันคือการ learning ผ่าน experience ต่างๆการเรียนรู้ผ่านการทำนู่นทำนี่ไม่ใช่เรียนรู้อยู่แค่ในสมุดหรือในหนังสือเรียนมันเป็นการมองมุมที่ต่างกันแต่แค่ในสิ่งที่ตัวของกิจมองเนี่ยมันคือการที่เขากำลัง explore โลกต่างๆไปเพื่อหาว่าตัวเองชอบอะไรนะครับผมโอเคมันโชคดีที่เขามีแบ็กกราวด์ที่ดีเพราะว่าแบ็กกราวด์ที่ดีพ่อแม่มีพื้นฐานที่ดีพ่อแม่ดูแลเขาอย่างดีเป็นลูกคนเล็กมันทำให้ตัวเขาเหมือนโดนสปอยฟิลมันก็เลยเหมือนทำให้เขารู้สึกว่าเขามีเวลาในการที่จะตามหาความฝันว่าทำอะไรแล้วดีขณะเดียวกันตัวของเชนไม่มีเวลาในการตามหาความฝันนะเขาต้องตั้งใจเรียนต้องหาเงินต้องรีบโตเร็วๆเพื่อจะได้โตขึ้นมีทรัพย์สมบัติมีทุกอย่างมาเลี้ยงตัวเองได้มีพื้นฐานที่ดีกว่านี้อันนี้คือสิ่งที่เขาตั้งใจมันเลยมองกันคนละมุมแต่พอทั้งสองคนมาเจอกันมันคือขั้วตรงข้ามของกันและกันมันก็รู้สึกว่าทำไมคนนี้ชีวิตสนุกจังเลยทำไมฉันไม่มีชีวิตสนุกแบบนี้จังเลยอิจฉาอีกคนนึงก็ทำไมเขาเรียนเก่งจังเลยทำไมเขาทำได้ดีขนาดนี้ถ้าทำได้ดีขนาดนี้พ่อแม่ต้องรักฉันมากๆแน่เลยเพราะพี่ฉันก็อาจจะเก่งแบบนี้ก็ได้อิจฉาไอ้ความอิจฉาเนี่ยมันเริ่มก่อตัวมาเป็นความโกรธแต่ไม่ได้แสดงออกไปแต่ขณะที่ตัวของกิจเขาเรียกว่ากิจเขามีความรู้สึกว่าไม่เป็นไรถึงฉันจะอิจฉาเธอที่เธอเก่งแต่ฉันรู้สึกว่าฉันก็อยากจะสนุกมากกว่าที่จะตั้งใจเรียนฉันแค่ต้องการวิชาคณิตศาสตร์ให้ได้คะแนนดีขึ้นเท่านั้นเองแต่หลักๆเนี่ยฉันแค่ขอผ่านแล้วกันแต่ฉันขอทำอะไรที่มันสนุกมากกว่านี้
ขณะเดียวกันอีกคนนึงไม่ได้คิดแบบนั้นพอไม่ได้คิดแบบนั้นเนี่ยพอถึงวันที่เลิกชมรมมันมีรู้สึกโอ้โหชมรมมีแต่เล่นไปหมดเลยทั้งที่วิชาชมรมเป็นวิชาที่เราจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆเรียนรู้การทำเป็นงานเป็นทีมถูกไหมครับเรียนรู้จากผู้คนเรียนรู้อะไรที่รู้สึกว่ามันนอกเหนือจากการเรียนเพราะว่าทุกอย่างประสบการณ์การเรียนรู้ของโลกมันไม่ได้อยู่แค่ในสมุดหรือหนังสือเรียนถูกไหมวิชางานอดิเรกมันถูกสร้างขึ้นมาไว้แบบนั้นแต่สุดท้ายแล้วน้องก็จะเลือกที่จะจริงจังกับการไปอยู่ชมรมคณิตศาสตร์เหมือนกันสิ่งนี้แหละมันทำให้ตัวของกิจมองว่าเชนอยู่จริงจังไปหรือเปล่าแต่พอเขาไปกระแทกในจุดนั้นมันทำให้เชนที่กำลังโมโหแล้วว่าไม่มีชมรมไหนเหมาะกับเขาเลยจริงๆแล้วเนี่ยก็ฟาดกลับไปว่าก็เธอมันมีพื้นฐานชีวิตที่ไงเธอมันรวยเธอมันพ่อแม่ดูแลเธอไม่ต้องการอะไรแล้วเธอมันอยู่สบายก็ได้เธอจะมาแคร์เข้าใจอะไรคนแบบฉันที่ฉันต้องแบบทำตัวให้มันเพอร์เฟกต์ที่สุดทำตัวให้มันดีที่สุดตั้งใจเรียนที่สุดต้องใช้เวลาให้มันมีค่าที่สุดเธอจะปล่อยเวลาแบบนอนเล่นๆก็ได้เวลาฉันมีค่าแต่ตีสี่เธอจะตื่น7 โมงแม่ต้องมันปลุกให้ตื่นอยู่เลยจะไม่เหมือนกันได้ยังไงซึ่งยิ่งมันแรงกว่าเดิมคือตอนที่ว่าโกรธเหรอก็เดี๋ยวบอกให้พูดตรงๆทำไมต้องมางอนด้วยถูกปะคือบางครั้งการพูดตรงเกินไปจนรู้สึกว่ามันทำร้ายความรู้สึกของอีกคนนึงนะโดยที่เราไม่รู้ตัวและสุดท้ายแต่ตัวของเชนเองก็รู้สึกนะว่าเขารู้สึกผิดเขาอาจจะพูดแรงเกินไปเขาอาจจะพูดผิดกันไปแล้วเขาก็มานั่งคุยกับตัวเองข้อดีของเชนคือการที่เขามาคุยกับตัวเองตรงที่เขาทำให้เขารู้ว่าเฮ้ยเมื่อกี้ที่เราพูดออกไปแรงๆมันไม่ได้เกิดจากความที่เราโมโหที่เขาเป็นอะไรนะมันเกิดจากความน้อยใจในชีวิตของตัวเองแล้วไปลงที่เขามันเกิดจากความที่เราอิจฉาเขาแล้วก็ไปลงที่เขาทำไมเขาดูมีความสุขง่ายจังเลยแต่เราไม่มีความสุขเหมือนเขาถ้าเราจะมีความสุขทีนึงเหมือนมีเสียงในหูว่าห้ามมีความสุขแล้วเราก็เอาความอิจฉาไปว่าเขาไปพูดแรงๆใส่เขาทั้งที่จริงมันไม่ต้องเป็นแบบนั้นก็ได้ค่ะเดียวกันอีกคนนึงเขาก็ทำเป็นตีงอนเนาะให้คนมางอพอง้อไปง้อมาก็มาบอกความจริงว่าจริงๆแล้วฉันไม่ได้งอนนะฉันไม่ได้น้อยใจฉันไม่ได้โกรธด้วยแต่ฉันแค่รู้สึกว่าฉันไม่ได้อยากเป็นคนที่ดูไม่ดีในสายตาเธอเพราะเธอมองว่าฉันโง่และไม่เหมาะกับตัวเธอไม่เข้าใจตัวเธอเป็นคนที่ดูไม่ดีในสายตาเธอฉันไม่อยากแต่ที่ฉันรู้สึกแบบนั้นฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงฉันรู้สึกว่าฉันไม่อยากเป็นคนที่ดูไม่ดีในสายตาเธอแล้วก็จ้องปากแล้วก็จูบมันแล้วไม่ไหมเธอนี่คือซีรีส์วัยรุ่นของ GMTV ที่จูบกันเร็วที่สุดแล้ววัยรุ่นมัธยมด้วยนะมันเร็วมากไม่นับผมพวกเผลอไปกระโดดแบบเผลอไปหกล้มจูบกันไม่นับเอาแบบจูบกันจริงๆก็คือเมื่อเราไม่อยากเป็นคนที่ดูแย่ในสายตาเขาก็เลยต้องจูบเลยโอเคเข้าใจประเด็นแล้วนะครับทุกคนว่าจริงๆแล้วคนเราส่วนใหญ่ไม่อยากเป็นคนเราทุกคนอยากเป็นที่รักของใครสักคนหนึ่งพ่อแม่คนที่เราอยู่ข้างๆมันเป็นฟีลลิ่งแบบนั้นคือเราอยากเป็นที่รักเราไม่อยากถูกคนมองว่าไม่ดีแต่มันเช่นเดียวกันคือพอเขาเห็นตัวของกิจโกรธตัวเชนก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำอะไรผิดไปฉันไม่อยากให้เขาโกรธนะยอมกระทั่งไปเต้นนะเพื่อรู้สึกว่าจะงอเขาจริงๆข้างในลึกๆก็แอบชอบเขานิดๆแหละเพราะเห็นเวลาเขามองยิ้มมาให้ฉันเวลาเขามีบุคลิกเวลาเราเจอคนตรงข้ามเรารู้สึกว่าเราแมทช์กับเขาได้มันกลายว่าเราอาจจะเผลอรักเขาโดยไม่รู้ตัวนะหรือเผลออินกับเขาโดยไม่รู้ตัวแล้วเขามามองเราแล้วยิ้มตลอดเวลามันไม่รู้อะไรมันเป็นมวลความสุขอะไรบางอย่างถูกปะมันก็เผลอใจไปเหมือนกันเช่นเดียวกันตัวกิจมันจ้องตาเขม็งยิ้มตลอดเวลาเห็นเขาอยู่แล้วแล้วพอเขาบอกไม่รักเราเขามองว่าเราไม่ดีมันยิ่งน้อยใจแต่พอเขากลับบอกว่าเราเป็นคนดีนะถ้าเขาพาเราพอเราพาเขามาเล่นแบบยิงปืนเขารู้สึกมีความสุขขึ้นเขารู้สึกเอนจอยมากขึ้นรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีค่าในสายตาเขาว่าเราเป็นคนทำให้เขามีความสุขขึ้นเธอเข้าใจว่ามันก็เป็นฟีลแบบนั้นซึ่งก็เลยแบบกลายเป็นความรักขึ้นมาอะไรเงี้ยถึงแม้จะดูแบบสดใสไปหน่อยดูแบบว่าไม่รู้จะเกิดแบบนี้ได้จริงหรือเปล่านะแต่รู้สึกของเรามันคือเราต้องการแบบนี้แหละมันคือความอิ่มสุขอะไรบางอย่างที่ได้ดูอะไรแบบนี้มันดีโอเคประมาณนี้ละกันเดี๋ยวจะเพิ่มไปกว่านี้ฉันขอไปเพิ่มลง TikTok อีกทีนึงประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันด้วยนะครับผมวันนี้เดี๋ยวค่อยมาเจอกันในสัปดาห์หน้าเธอไปเขินกันให้แตกแตนทั้งอาทิตย์หน้ามาเจอกันใหม่นะครับผมว่าทีหน้าต้องแตกแตนกว่านี้นะเลยเตรียมยาดมทีหน้าฉันจะเตรียมยาดมซุปเปอร์ยาดมไว้นะเพื่อรองรับเหตุการณ์นี้โอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แอมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าบ๊ายบาย